าถานี้ใครได้สวดไม่มียากจนนั่นก็คือคาถาพระชิมพลีหรือพระศิวลีผู้เป็นเลิศในทางผู้มีลาภมากเป็นคาถาที่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท่านได้จากสมาธิจิตตามบันทึกได้บอกไว้ว่าเป็นคาถาที่พระอินทร์เทวดาผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้นำมาถวายให้แก่คุณแม่บุญเรือนและคุณแม่ท่านก็ให้มันว่าพระคาถานี้ตามกำลังวันทุกวันจะเห็นผลทันตาจะช่วยให้มีโชคลาภเรียกทรัพย์มีกินมีใช้ไม่อับจนร่ำรวยกันทุกคนนะคะสาธุ